สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Diary วันนี้เรามาทำ Healthy Series นะคะยังอยู่ในเมนู Healthy Series อยู่วันนี้เรามาทำตัวของปลาดอลลี่นึ่งซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วจริงๆมันคือซีอิ๊วนั่นแหละกระแดะเองเอาละค่ะก็มีขึ้นช่ายนะคะขิงกระเทียมนะคะมันต้องใช้คนอผงแต่ว่าที่นี่ไม่มีก็เลยใช้คนอก้อนนะคะมีซอสน้ำมันหอยแล้วก็แม็กกี้ตามระเบียบนะจ๊ะจากนั้นก็มีน้ำตาลนิดหน่อยเด้อเอาละค่ะเรามาเตรียมซอสเลยนะคะจะบอกก่อนว่าดิฉันใช้คนอก้อนนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็มีคนอผงแต่หาซื้อไม่ได้แถวนี้ก็เลยใช้คนอก้อนแทนก็จะใช้วิธีการขูดคนอก้อนลงมานั่นเองแล้วก็ใช้การผสมกับน้ำอุ่นซึ่งไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าพอมันไปถึงความร้อนของการนึ่งเนี่ยมันก็จะละลายของมันเองนะคะแล้วก็แค่เอามา mix ให้มันพอเข้ากันพอได้น้ำซอสนิดนึงซึ่งมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้ละค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะเราไม่กวนเกรงการทำอาหารใดๆทั้งสิ้นเราใช้ตามที่เรามีมาจัดไปสเต็ปต่อไปนะคะเมื่อเราทำการผสมตัวคนอก้อนจนเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเติมน้ำมันหอยนะคะลงไปปริมาณตามชอบเลยค่ะคือสิจะไม่บอกว่าปริมาณใช้เท่าไหร่นะคะเพราะว่ารสลิ้นของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่จะบอกว่าใส่อะไรบ้างนะคะจากนั้นเราก็ใส่แม็กกี้สีเหลืองนะคะลงไปน้ำตาลทรายนะคะก็ใช้ประมาณ1 หยิบมือนะคะตัวส่วนผสมเดี๋ยวสิจะใส่ไว้ในตรงด้านอธิบายคำอธิบายนะคะแต่ว่าปริมาณการใช้ก็แล้วแต่สะดวกเลยแล้วแต่รสชอบของแต่ละคนนะคะสไลด์กระเทียมนะคะใครไม่มีตัวสไลด์แบบสิริก็ใช้มือหั่นแต่ละวันแต่ระวังมีดบาดมือเด้อเรียบร้อยแล้วจ้าจากนั้นก็มาทำการหั่นขิงนะคะอันนี้เป็นขิงที่เหลือจากการทำกับข้าวนะคะจะใช้กันคุ้มค่ามากหลังจากได้แล้วก็หั่นขิงซอยนะคะซอยบางๆแบบนี้เหมือนที่เราหั่นใส่โจ๊กเลยจ้ะเมนูนี้เนี่ยสำหรับคนลดน้ำหนักนี่ได้ชะงักกันเลยนะคะทานกับข้าวหรือว่าทานเพียวๆอย่างเงี้ยก็แบบโอเคเลยเพราะว่าปลาที่เราใช้เป็นปลาดอลลี่นะคะเราเคยลองใช้ปลาแซลมอนแล้วแต่ว่าไม่อร่อยเท่าปลาตัวนี้นะคะใครอยากได้ความอร่อยก็ลองปลานี้เลยดีกว่าพริกชี้ฟ้านะคะอันนี้แค่จะแต่งสีมันเฉยๆนะคะไม่ได้แบบเอาความเผ็ดของมันแต่ว่าก็ใส่สัก2 เม็ดละกันคือความไม่ได้วัดขนาดของหม้อตัวเองก็ใส่ถาดแก้วใบเบิ่มเทิ่มเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักสิก็จะตักปลาแล้วก็แบ่งไปใส่ถาดเล็กละแต่ว่านี้ก็คลุกตัวเนื้อซอสก่อนก็วางส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงไปแล้วก็เซเลอรี่หรือว่าขึ้นช่ายบ้านเราก็ได้นะคะอันนี้ก็คือไม่ได้กระแดะนะคะแต่ว่าหาซื้อขึ้นช่ายบ้านไม่ได้ก็ต้องใช้เซเลอรี่ที่เป็นขึ้นช่ายฝรั่งมาใส่แล้วก็ต้นหอมนะคะเรียบร้อยนะคะดิฉันใช้ผ้ากันเปื้อนนะคะคุณคราวนี้ดิฉันไม่ได้เช็ดกางเกงแล้วนะคะคุณใครที่แบบดูคลิปในอดีตที่ดิฉันเช็ดกางเกงก็ขอโทษขออภัยนะคะบางทีก็แอบลืมนึกว่าทำกับข้าวให้ตนกินคนเดียวอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือด้วยความที่ถาดโถมันใหญ่ไปแล้วก็หั่นปลาแล้วก็จัดวางใหม่นะคะแล้วก็นึ่งไปสักพักนะคะนี่ก็แบ่งครึ่งนึงใส่ถ้วยครึ่งนึงใส่โหลแล้วก็นึ่งไปเรื่อยๆนะคะจนพอสุกอันนี้ก็คือโฉมหน้าของปลานึ่งซีอิ๊วนะคะจะกินกับซอสซีฟู้ดก็อร่อยเหมือนกันจ้ะเอาละค่ะตักเสิร์ฟนะคะน่าทานมากเพื่อนๆสามารถทำไปทานได้เลยนะคะนี่เป็น Healthy Series กับเมนูปลานึ่งซีอิ๊วไว้เจอกันคลิปหน้าที่สิริ Diary สวัสดีค่ะ